แบบนี้แหละทำไรนะจ๊ะสวยดีเลยเนี่ยใบมันใบก็สวยอาจจะเคยเสียใจมากมายแต่ว่าฉันได้นะคะดูได้ค่ะนี่สวยดีเลยเนี่ยใบมันใบก็สวยทำไรนะจ๊ะไม่ทันได้นั่งเลยจับลูกแล้วอ่ะ
ไม่ได้แบ่งกันก็พูดแบบนี้แหละเดี๋ยววันนี้ไม่ได้ถูกหวยจะเลี้ยงไม่ได้ย่างคนงานไหมวันละ400เจอโควิดไปชีวิตหายไปล้านกว่าบาท โอ้ยอีเวนต์เหรอ เป็นขึ้นคือเห็นตังค์แล้วเห็นตังค์แล้วใช่ไหมจองงานไว้เห็นตังค์แล้วด้วยนะล้านกว่าบาทไม่อะไรบอกนางเจ็ดเดือนแบบหายไป100%ซินไม่ต้องแถมแต่เกินไปบ้างปกติเลยบอกเขาจะเปลี่ยนบัตรเนี่ย
คนไม่มีแฟนอาจจะเคยเสียใจมามากมายแต่ว่าฉันนั้นยังไม่ถอดใจยอมจะรักอีกตัวใจ เข้าใจไม่ใช่ถามว่าเอาแบงค์20ไหมผักแม่แพง
ต้นที่ขอโทษค่ะ